วันหนึ่งในช่วงเทศกาลซึ่งเป็นวันหยุดยาวติดต่อกันหลายวันผมกับแฟนกำลังขับรถไปเที่ยวในระหว่างทางก็ได้สัมผัสกับความเย็นสดชื่นของไอดินหลังฝนตกที่โชยมาในอากาศหยดน้ำโรยตัวลงกระทบกับใบไม้ใบหญ้าอย่างแผ่วเบาท่ามกลางแสงอาทิตย์ที่ค่อยๆลดลงไปจากเส้นขอบฟ้าตามมาด้วยเสียงของเครื่องยนต์บิ๊กไบค์ที่ผมกำลังเร่งเครื่องอัดแหวกอากาศอยู่ในขณะนี้น้ำที่ขังอยู่บนพื้นถนนแหวกกระจายออกสองข้างทางจนแฟนผมที่ซ้อนท้ายอยู่กอดเอวผมแน่นขึ้นกว่าเดิมตัวเองระวังลื่นล้มนะเธอพูดเตือนผมด้วยความเป็นห่วงซึ่งจุดมุ่งหมายที่เรากำลังจะไปกันนี้เป็นทุ่งกว้างแห่งหนึ่งในภาคเหนือที่ซึ่งผู้คนมักชอบไปเที่ยวและไปปักหลักกางเต็นท์นอนกันในฤดูหนาวฟ้าเริ่มมืดลงทุกทีผมเปิดไฟสูงส่องไล่ความมืดที่อยู่ตรงหน้าออกไปในขณะที่เสียงเครื่องยนต์ก็ยังคงดังกระหึ่มเต็มสองหูที่ริมทางมีร้านค้าเป็นเพิงไม้มุงแฝกเปิดไฟสว่างจ้าเรียงรายเป็นแถวยาวเหยียดอยู่ไกลลิบตาแฟนของผมจึงสะกิดให้ผมจอดตัวเองแวะดูของกินกันก่อนไหมเผื่อซื้อเอาขึ้นไปกินบนทุ่งด้วยในตอนแรกผมคิดว่าน่าจะเป็นพวกร้านขายของฝากและของกินข้างทางทั่วไปอย่างพวกปูจักจั่นไก่หมุนขนมสายไหมหรือพวกผลไม้ตามฤดูกาลต่างๆผมจึงค่อยๆชะลอรถสายตามองไล่ดูไปทีละร้านทีละร้านว่ามีขายอะไรบ้างร้านแรกเป็นร้านขายตุ๊กตาซึ่งดูเป็นตุ๊กตางานวัดราคาถูกพ่อค้าเป็นเด็กวัยรุ่นตัวดำๆแห้งๆกำลังนั่งไขว่ห้างเล่นมือถืออย่างไม่สนใจใยดีผมผ่านร้านแรกไปถัดมาร้านที่สองก็ยังเป็นร้านขายตุ๊กตาอีกส่วนมากจะเป็นตุ๊กตาราคาถูกๆเช่นกันบางตัวฝุ่นจับเครอะเลอะเศษดินเศษโคลนไปหมดคนขายร้านนี้เป็นลุงแก่ๆที่กำลังก้มหน้าก้มตาอ่านหนังสือพิมพ์อยู่พอผมจอดรถลุงแกก็แหงนหน้าพละจากหนังสือที่แกกำลังอ่านอยู่แล้วกล่าวทักทายผมเอาตัวไหนก็เลือกได้เลยนะพ่อหนุ่มลุงแกพูดแค่นั้นแล้วก้มหน้าลงไปอ่านหนังสือพิมพ์ต่อลุงคะแถวนี้พอจะมีของกินขายบ้างไหมคะแฟนผมลงจากรถมาแล้วเอ่ยถามขึ้นอ๋อถ้าพวกของกินต้องไปซื้อที่เซเว่นโน่นร้านแถบนี้เขาขายแต่ตุ๊กตานะหนูสนใจเอาติดมือไปสักตัวไหมล่ะลุงขายไม่แพงหรอกตัวละกี่บาทคะลุงตัวละ100 เดียวเท่านั้นแหละลุงแกพูดออกมาเหมือนไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ไม่เอาหรอกลุงผมจะเอาตุ๊กตาไปทำไมกันผมพูดขึ้นพร้อมกับดึงมือแฟนให้ขึ้นซ้อนท้ายสภาพของตุ๊กตาที่วางขายอยู่ราคาไม่น่าจะถึง20 บาทด้วยซ้ำและต่อให้มันมีราคา20 บาทจริงๆผมก็คงไม่อยากซื้อมันอยู่ดีเพราะมันดูเหมือนตุ๊กตาเหมาโหลจากโรงงานราคาถูกที่ขายไม่ออกยังไงอย่างนั้นซื้อไปเถอะพ่อหนุ่มใครขึ้นไปที่ทุ่งเขาก็ซื้อกันทั้งนั้นแหละลุงแกยังขยันขยอให้ซื้อพร้อมกับลุกขึ้นหยิบตุ๊กตามายัดใส่มือแฟนผมเฮ้ยลุงทำอะไรน่ะผมอุทานออกมาเสียงดังเพราะตกใจกับสิ่งที่ลุงทำน่าเชื่อลุงซื้อไปเถอะไม่เอาไม่ซื้อผมรู้สึกโมโหมากและตะโกนออกไปเสียงดังพร้อมกับเดินเข้าไปหาลุงแต่แฟนของผมก็คว้าแขนเอาไว้ได้ทันเท่าไหร่นะคะลุงตัวละ100 เดียวเองหนูงั้นหนูเอาตัวหนึ่งค่ะแฟนผมรีบหยิบแบงค์100ออกจากกระเป๋าสตางค์แล้วยื่นให้ลุงเธอหยิบตุ๊กตาจากลุงมาตัวหนึ่งโดยที่ไม่ได้ดูด้วยซ้ำว่าเป็นตุ๊กตาอะไรป้าตัวเองขับรถต่อเถอะอย่าซ่ามากเลยเธอพยายามดึงแขนผมกลับไปที่รถพร้อมกับบ่นพึมพำตัวเองเป็นอะไรเนี่ยลุงเขาก็แค่อยากขายของเองนะช่วยลุงเขาซื้อหน่อยจะเป็นอะไรไปก็ดูของที่ลุงขายสิของถูกๆเหลือๆจากโรงงานทั้งนั้นเธอหยิบตุ๊กตาที่ซื้อจากลุงขึ้นมาดูตัวเนี้ยเป็นตุ๊กตาอมวยด้วยนะ
น่ารักจะตายผมค่อยๆเร่งเครื่องผ่านร้านขายตุ๊กตาข้างทางอีกเกือบ10ร้านจนเกิดคำถามขึ้นในใจว่าทำไมแถวนี้ถึงมีแต่ร้านขายตุ๊กตากันนะมันขายดีหรือยังไงไอ้ตุ๊กตาพวกนี้เนี่ยพอขับพ้นร้านขายตุ๊กตาริมทางร้านสุดท้ายมาก็จะเป็นทางลาดชันขึ้นเขาแสงไฟจากร้านค้าเริ่มริบหรี่ลงและค่อยๆหายไปเหลือแต่ความมืดที่ปกคลุมบรรยากาศรอบตัวโดยสมบูรณ์พระจันทร์ที่กำลังลอยอยู่เหนือหมู่เมฆทำให้บริเวณนี้เกือบมืดสนิทผมเปิดไฟสูงเพื่อไล่ความมืดบนท้องถนนออกไปแล้วเร่งเครื่องขึ้นทางลาดชันอย่างระมัดระวังสองข้างทางไม่มีไฟเลยสักดวงผมจึงต้องอาศัยแสงไฟหน้ารถสะท้อนกับรั้วกั้นถนนและเส้นแบ่งถนนเพื่อบอกระยะปลอดภัยพอขับต่อมาได้ประมาณ15นาทีแสงไฟหน้ารถก็สะท้อนกับอะไรบางอย่างที่ข้างทางเมื่อผมเพ่งมองดูดีๆก็พบว่ามันคือตุ๊กตาราคาถูกๆที่ร้านข้างทางเหล่านั้นนำมาขายผมขับผ่านตุ๊กตาพวกนั้นไปตัวแล้วตัวเล่าก็พบว่ามีตุ๊กตาเกือบ100ตัวถูกโยนทิ้งลงข้างทางอย่างไม่ใยดี ตัวเองดูสิคนเขาซื้อมาก็มาโยนทิ้งกันทั้งนั้นเหมือนโดนลุงหลอกขายมากันเลยผมพูดพลางหัวเราะเยาะออกมาแต่เขาว่ามันเริ่มน่ากลัวแล้วนะตัวเองตุ๊กตากองอยู่เต็มข้างทางแบบเนี้ยมันแปลกๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะผมขับต่อมาอีกประมาณ5นาทีตุ๊กตาข้างทางก็ยังมีให้เห็นประปรายมันทำให้ผมรู้สึกขนลุกอย่างประหลาดจนกระทั่งใกล้จะถึงทางโค้งยาวเรียบสันเขาแสงไฟหน้ารถส่องกราดไปกระทบกับใครบางคนที่อยู่ไกลออกไปตรงหัวโค้งคนนั้นกำลังก้มๆเงยๆเดินเก็บตุ๊กตาข้างทางอยู่อย่างช้าๆและที่น่าแปลกใจก็คือเธอสวมชุดนางรำด้วยใจของผมหายวาบเมื่อจังหวะที่แสงไฟหน้ารถส่องไปกระทบกับใบหน้าของเธอที่กำลังหันมามองสบตาผมอยู่ใบหน้าที่ซีดขาวนั้นกำลังจ้องมองมาทางผมเธอเอียงคอมองตามผมมาเรื่อยๆจนกระทั่งรถของผมเริ่มเข้าใกล้เธอเข้าไปทุกทีตัวเองระวังแฟนผมร้องเตือนเสียงดังและเธอก็กอดผมเอาไว้แน่นสิ่งที่ผมคิดในตอนนี้คือเธอกำลังเห็นแบบเดียวกันกับผมผู้หญิงในชุดนางรำหน้าซีดขาวกำลังจ้องมาทางพวกเราอย่างไม่ละสายตามือของเธอเอื้อมหยิบตุ๊กตาข้างทางขึ้นมาทีละตัวทีละตัวจนกระทั่งรถของผมขับสวนเธอไปแต่เธอยังคงเอียงคอมองตามรถผมอยู่ผมมองเห็นเธอได้อย่างชัดเจนจากกระจกมองหลังตอนนี้ผมบิดเร่งเครื่องแรงขึ้นอีกเพื่อจะหนีให้พ้นจากเธอไปให้ได้เสียทีแต่ใบหน้าของเธอยังคงหันมองตามมาเรื่อยๆคอของเธอที่มองตามพวกเรามานั้นเริ่มบิดผิดรูปร่างและมันก็บิดเกินกว่าที่คอของมนุษย์จะทำได้แล้วทันใดนั้นเองขาของเธอก็เริ่มก้าวออกมาช้าๆและก้าวสลับกันเร็วขึ้นจนกลายเป็นวิ่งนางรำคอบิดคนนั้นวิ่งตามหลังรถของผมมาด้วยความเร็วมากเฮ้ยผมร้องเสียงดังลั่นเท้าก็ตบเกียร์รถแล้วบิดคันเร่งให้แรงขึ้นกว่าเดิมรถเอียงไปตามโค้งของสันเขาแต่ในกระจกมองหลังผมก็ยังเห็นนางรำคนนั้นวิ่งตามใกล้เข้ามาเรื่อยๆรูปร่างของนางรำเริ่มเปลี่ยนไปจากคอที่บิดผิดรูปตอนนี้แขนและขาของเธอก็เริ่มบิดเหมือนหักพับไปมาตามแรงวิ่งและยิ่งวิ่งเข้าใกล้มาเท่าไหร่ก็เหมือนคนแขนขาหักที่พยายามวิ่งตามมาอย่างสุดชีวิตตัวเองเขากลัวแฟนผมเริ่มร้องไห้ออกมาตัวเองตุ๊กตาไงตุ๊กตารีบโยนตุ๊กตาทิ้งไปตุ๊กตาอะไรอ่ะเขาไม่เอาเขาไม่รู้ก็ตุ๊กตาที่ซื้อมาจากลุงเมื่อกี้นี่ไงโยนมันทิ้งไปโยนทิ้งไปเลยเร็วแฟนผมล้วงมือควานหาตุ๊กตาตัวนั้นในกระเป๋าอย่างทุลักทุเลตอนนี้นางรำเข้ามาใกล้ขึ้นทุกทีและดูเหมือนกระดูกสันหลังของเธอก็กำลังหักบิดเบี้ยวสภาพเหมือนคนพิการแขนขาหัก
กำลังกระเสือกกระสนคลานตามมาอย่างรวดเร็วเจอหรือยังเจอแล้ว โยนเลยโยนทิ้งไปเลยแฟนผมโยนตุ๊กตาทิ้งลงไปที่ข้างทางและนางรำที่ลำตัวหักยับดูเหมือนจะเลิกสนใจพวกเราไปทันทีเธอมีอาการกึ่งวิ่งกึ่งคลานพุ่งตรงไปทางตุ๊กตาที่แฟนผมโยนออกไปแล้วเธอก็หายไปในความมืดพร้อมกับไฟท้ายรถของผมที่ทิ้งระยะห่างเธอออกมาทิ้งคำถามในใจมากมายให้ผมกับแฟนได้ขนลุกสู้อยู่บนรถบิ๊กไบค์ที่กำลังขับต่อไปด้วยอาการตัวเกร็งแข็งทื่อเมื่อมาถึงเซเว่นก่อนจะถึงทุ่งกว้างพวกเราได้จอดพักและซื้อของกินมากมายด้วยความหิวผมถือโอกาสถามเรื่องนางรำที่ได้เจอมากับพนักงานซึ่งพนักงานก็ได้เล่าให้ผมฟังครับว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเธอชื่อว่าตุ๊กตาเธอคนนี้เป็นคนที่ชอบสะสมตุ๊กตามากๆเรียกได้ว่าเธอรักตุ๊กตาเป็นชีวิตจิตใจเลยก็ว่าได้ในคืนวันส่งท้ายปีเก่าเมื่อหลายปีที่ผ่านมาบริเวณทุ่งกว้างแห่งนี้ได้จัดกิจกรรมรื่นเริงต่างๆเพื่อต้อนรับปีใหม่ตุ๊กตาเองก็ได้มีโอกาสมาแสดงรำไทยที่นี่ด้วยแต่ในระหว่างที่เดินทางมานั้นรถของเธอเกิดเสียที่โค้งนั้นและใกล้เวลาที่เธอจะต้องขึ้นแสดงแล้วเพราะระยะทางเหลืออีกไม่ไกลมากจังหวะนั้นได้มีรถกระบะขับตามมาซึ่งบรรยากาศรอบๆบริเวณนั้นมันมืดมากเธอโบกมือขอติดรถไปด้วยแต่คนขับรถกระบะคงมองไม่เห็นรถกระบะชนเธอเข้าอย่างจังแล้วชุดของเธอก็เกี่ยวเข้ากับใต้ท้องรถลากตัวเธอไปไกลจนสุดโค้งเสียชีวิตในสภาพแขนขาและคอหักพับไปทั้งตัวจนแทบดูไม่ได้ตั้งแต่นั้นมาเวลาที่ใครผ่านมาตรงโค้งนี้ก็จะโยนตุ๊กตาไว้ข้างทางให้กับเธอเพื่อให้เดินทางผ่านโค้งนี้ไปได้อย่างปลอดภัยแต่สิ่งที่น่าเจ็บใจที่สุดก็คือตุ๊กตาแบบที่ลุงขายนั้นที่หน้าเซเว่นก็มีขายซึ่งมันมีราคาเพียงแค่15 บาทเท่านั้นเองครับ